เที่ยวปนทุกดิวอริสรารงบอดจอยเจอโจรขโมยขนไปเป็นล้านควงกันไปสวีทพร้อมฉีดวัคซีนเรียบร้อยแล้วณสหรัฐอเมริกาสำหรับนางร้ายหน้าเหวี่ยงอย่างดิวอริสราทองบริสุทธิ์และแฟนหนุ่มสุดไฮโซเซบาสเตียนลีโดยหลังจากเหยียบพื้นดินแดนแห่งอิสระทั้งสองก็เก็บภาพหวานๆชวนให้อิจฉามาฝากแฟนๆแบบไร้ลิมิตรัวๆโอ๊ยโอ๊ยชีวิตแม่ช่างดีสมเป็นราชินีแบรนด์เนมอีกคนของวงการบันเทิงไทยแต่ล่าสุดมีเรื่องเดือดร้อนให้ทั้งสองต้องเจ็บใจจี๊ดจนได้ซึ่งงานนี้สาวดิวได้เปิดเผยข้อความสั้นๆผ่าน IG Story ว่าน้อยค่ะโดนขโมยของชิ้นใหญ่ไปจากรถคิดถึงประเทศไทยขึ้นมาเลยทันทีขณะที่แฟนหนุ่มเซบาสเตียนก็ได้เปิดเผยว่าเหตุการณ์ครั้งนี้สูญเงินนับล้านบาทเลยทีเดียวซึ่งหลังจากที่แฟนๆรู้ข่าวต่างก็ตกอกตกใจและถามไถ่สารทุกข์สุขดิบว่าดิวและแฟนหนุ่มปลอดภัยดีอยู่หรือไม่เพราะไม่ว่าจะเที่ยวที่ไหนประเทศอะไรต่างก็มีความไม่ปลอดภัยซุกซ่อนอยู่ในทุกที่จริงๆจ้า